Hi guys สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มากินขนมจีนนะจ๊ะทุกคนจ๋าขนมจีนน้ำยากะทิจ้ะใส่ลูกชิ้นปลาเนาะแล้วก็เนื้อนะคะทุกคนจ๋าก็คล้ายๆพะแนงเนาะมาจ้ะทุกคนพูดง่ายๆพะแนงแหละจ้ะแต่เป็นน้ำยากะทิได้เนาะมาจ้ะทุกคนมากินด้วยกันนะจ๊ะน่ากินไหมคะทุกคนจ๋ามาจ้ะทุกคนผักก็จะมีเหมือนเดิมเนาะไรดิสผักสลัดแล้วก็ต้นหอมจ้ะอันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งจ้ะทุกคนมาจ้ะมากินด้วยกันนะคะวันนี้ใช้ซ่อมด้วยจ้ะเด้อใช้ช้อนใช้ซ่อมจ้ะน้ำยาแบบข้นๆเลยจ้ะนัวเสียงดังพอดีพูดผิดพอดีถ้วยข้างล่างจ้ะทุกคนจ๋ามันเป็นจะเรียกอะไรนะเหมือนเขาปั๊มแบบเขาเรียกอะไรมันเป็นขรุขระนะคะทุกคนจ๋าก็เลยเวลาโกยขึ้นมาแบบนี้จะได้ยินเสียงกระทบกับซ่อมจ้ะทุกคนจับช้อนเนาะลูกชิ้นปลาทำดัดแปลงกินไปทั่วจ้ะทุกคนจ้ะอยู่นี่เนาะแบบทำอะไรกินได้ก็ดัดแปลงไปทั่วจ้ะพูดถึงพะแนงนี่อร่อยนี่จ้ะอร่อยดีค่ะจำชื่อไม่ได้แล้วซื้อแบบกระป๋องมาจากกระป๋องเล็กๆประมาณ$3-4เนี่ยนะจ๊ะอร่อยไม่เค็มพอดีเลย
หน่อไม้ฝรั่งใหญ่มากอร่อยมากค่ะทุกคนจ้ะแซ่บหลายจ้ะอันนี้เดี๋ยวไปกินต่อโอเคค่ะทุกคนจ๋าคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะสวัสดีค่ะ